ลงเทียบลงเรือหน่อยนะครับหมึกไม่ได้ตกเลยครับระวังนะมันหนีบนะครับข้างหลังอย่างนี้ถ้าใครไม่ถนัดเอาจักเนี่ยครับอ๋อให้ตายนานหน่อยไม่งั้นตัวนั้นนี่ครับเพราะมันสดใช่ไหมคะใช่มันก็ยังจับด้านหลังใช่มันเป็นช่วงใส่กำลังมาค่ะแล้วก็มันยังกระดุกกระดิกอยู่เอามาดองเอามายำขวดเนี่ยไปหมดแล้วสองตัวนี้ได้นะเดี๋ยวลองชิมกันละแกะหนูขาให้ไหมน้ำแรงเกินข้างล่างต้มจนอันนั้นแล้วอ่ะโอ้ยพอได้ใช้ว่าใหญ่เลยรอดแล้วอ้าวแม่รุดเขาบิดไงลูกไม่ใช่มันแสบตาไหมดูเป็นได้หมดนี่แม่ทำหมดเตาพังแล้วบ้างน่ะเตาไม่ไหวแล้วไอ้คนแปะเลยเฮ้ยเดี๋ยวมันเหมือนกันแหละตายยังเนี่ยตายแล้วยังไม่ตายอยู่นี่ทนโคตรทนเลยผมสงสารมันน่าจะแสบน่าดูแน่นอนมันคงซู่ซ่าแบบสดชื่นลองชิมเลยไหมล่ะฮะเปล่าใช่ไหมน้ำเลยคงใช้เป็นนานๆหรือว่านี่พอมันก็ต้มสุกนะตายหมดยังอ่ะหอมมากเลยเนี่ยโคกอ่ะดูดิหอมอ่ะเฮ้ยต้มโคกกินแล้วใหม่นานเคยกินแต่ไก่หอมอ่ะหอมอ่ะหอม